มพร้อมไม่เกี่ยวไม่ฝ่าพี่น้องบรรยากาศกลางทงบรรยากาศกลางทงพี่น้องยำคำยำแรงหลังจากเสร็จภารกิจแล้วเนาะจะพิมพ์กับสิพาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวยำแรงพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คืออุปกรณ์มีศพมือมีเกี่ยวมาเกี่ยวข้าวพี่น้องอันนี้ข้าวจะพิมพ์น้องประท่านได้ซุกพี่น้องเด็ดเจ๊เด็ดแจ้งสูตรเก่าเจ้าเดิมพี่น้องเราก็ใส่หมวกรู้อ่ะสมาเราสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะการเกี่ยวข้าวเราก็ไปเกี่ยวมองมันล่มเนาะเพราะว่าสามีเราตัดแล้วเด็กยังแต่มองมันล่มคนป้าเราเกี่ยวเนาะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องสามีเราตัดแล้วพี่น้องพี่ทางพี่ฮอดพุ่นชุดรั่วพุ่นพี่น้อง1 3 4 5 6 7ให้พี่น้องนี่หายตัวที่7ก็แน่ก็จะแล้วพี่น้องยังถ่าแต่เขาประท่านในซุกนี่กำลังเคี้ยวอยู่เดือน12ออกใหม่เนาะอาจจะได้เกี่ยวพี่น้องข่าวสะพิมมาสิได้เป็นได้กินหมากินนั่นอยู่ว่าพี่น้องโอ้ยสามีของเราก็ตัดอยู่อาดไปเบิ่งกันเลยเดี๋ยวเราจะทุกคนตัดเขาอาดใส่อย่างเดียวตัดเข่าเนาะตอนนี้เจ้าที่เลี้ยงตัดเข่าตัดเราทำไม่เป็นบ้างเป็นไม่กล้องนะเพื่อนเนาะได้บ่หนาหนึ่งเล่งจักรเล่งจับไม่ติดกินน้ำมัน
ทุกเอาท่านทุกนั่นยังมาตัดหลายตัว